ย้อนกลับไปที่วันออดิชั่นแล้วกันค่ะหนูได้แคสกับแบบแพทหลายคนซึ่งเอาจริงๆอะตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากหนูก็ไม่ได้มานั่งโฟกัสหรอกว่าอะไรเป็นอะไรหนูแค่รู้ว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนะสวยมากๆใช่ไหมคะแบบทุกคนเลยหนูก็เลยรู้สึกว่าเราไม่น่าได้หรอกเขาแบบพอเจอเจน่าหนูก็คิดว่าหนูสวยแล้วค่ะไม่ใช่อย่าคิดอย่างนั้นไม่แต่ว่าตอนที่หนูกำลังนั่งกดดันตัวเองอยู่อะพี่เขาว่าจะกิดหนูแล้วเขาเรียกชื่อหนูเสียงดังมากเลยนะเสียงดังมากๆจนพี่ติ๊กหันมาดุLet's go here we go สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome จินเจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอจับมือจับ energy หน่อย ค่ะวิคนมืออุ่นคนมือเย็น ค่ะใครตื่นเต้นหรอ ใคร ไม่หรอก ใครมือเย็นเธอนั่นแหละอ๋อเหรอพี่ต้องอยู่ตรงนี้ไหมอะถามแค่เนี้ยถ้าจะจับไปขนาดเนี้ยแม่หนูก็เห็นแม่หนูทำรีเสิร์ชนะคะเราทำรีเสิร์ชตอนนั้นบอกว่าใครแบบเสิร์ชก่อนเตยลี่น้อยเยอะๆจะมาเตยลี่แค่ทำรีเสิร์ชก็ผิดละแล้วทีนี้ก็โอ้โหเป็นไงสุดๆปะเห็นคู่แฟนใช่ปะอะไรนะคะเห็นพี่คู่แฟนเหรอใช่ก็อยู่แล้วแฟนแม่ปะอยู่แล้วปะไปเห็นมาจากไหนติ๊กกระตอกพี่ก็เสิร์ชแต่ว่าเห็นในคลิปสัมภาษณ์I don't search สัมภาษณ์ค่ะ I search เตยยี่ Who is she She is ตืดค่อยๆเติมคำแต่เล่าให้ฟังนะแม่เมื่อเช้าเนี้ยหนูอะแต่งหน้าใช่ป่ะแล้วพี่ช่างแต่งหน้าเขาก็ถามว่าแบบวันนี้ไปไหนแล้วเจ๊ก็เลยบอกว่าไปสัมภาษณ์รายการแบบเป็นรายการทอล์กอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดว่าเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าแต่ตอนนั้นเมื่อเช้าอะลืมชื่อแม่ไปหน่อยหนูก็เลยบอกว่าหนูจำได้ว่าพี่เขาชอบใส่แว่นตาแล้วก็ถักเปียชิรู้เลยโอ้โหคาแรคเตอร์แม่เลิศมากเลยเอกลักษณ์เท่านั้นนอกจากไปเมืองนอกถึงอยากจะปล่อยผมแต่ว่าถ้าแบบอยู่ไทยก็เท่านั้นอยู่แล้วเวลคัมอีกทีนะคะวันนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างวันนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกเลยค่ะตื่นเช้ามาหนูปวดท้องเพราะว่าเป็นวันนั้นโอเคของเดือนพอดีเก่งนะถ้าเป็นวันนั้นวันแรกพี่ไม่ได้อ่ะหนูก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะปกติหนูเคยโดนเพื่อนหามเข้าโรงพยาบาลด้วยปกติหนูก็จะแคนเซิลงานแต่ว่าช่วงนี้ก็ใช้กินยาเอากินยาเอาช่วยกินน้ำอุ่นก็ช่วยนะใช่ค่ะกับต้องปรับฮอร์โมนนะต้องออกกำลังกายใช่หนูออกอยู่แล้วแต่ว่าหนูพยายามกินซีดไซคลิงปรับฮอร์โมนเป็นเหมือนกันเลยเมื่อก่อนคือต้องหอบเลยอ่ะใช่เป็นเพราะอะไรรู้ปะหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่าแบบก็ปกติดีโอเคหัวใจเป็นไงบ้างค่ะแฮปปี้ค่ะแบบไม่มีอะไรนะหมายถึงว่าก็เหมือนเดิมไม่ได้ถึงกับแต่ว่าเพิ่งไปรีเฟรชกับครอบครัวมาเพิ่งขอวันหยุดกับทางค่ายไปประมาณ14วันไม่10วันก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปเหมือนพอเราทำงานเยอะๆอะพี่มันก็กลับกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าเราทำงานไปเพื่ออะไรตอนแรกเราคิดว่าสตางค์เงินใครก็ชอบพูดเนาะว่าแบบเนี่ยใครมีความสุขมีเงินก็มีความสุขแล้วไม่จริงพอมาทำงานเยอะๆมันกลับกลายเป็นว่าพอเราเห็นยอดหมายถึงว่าพอเราเห็นยอดเงินในบัญชีกลับกลายเป็นว่าทำไมเราถึงไม่มีความสุขอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็เลยเหมือนพอได้กลับบ้านไปครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าได้พาพ่อแม่ไปเที่ยวได้เหมือนได้เอาที่ตัวเองทำงานมาไปใช้เหมือนพอเราทำงานแล้วเราไม่ได้มีเวลาเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยไปใช้จ่ายมันก็เลยทำให้เหมือนไม่ได้มีความสุขแต่พอกลับบ้านครั้งเนี้ยก็เลยรู้สึกว่ารู้ละต้องเหมือนมีไฟกลับมาทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดถามว่าหัวใจตอบได้แหละถ้าเกิดถามว่าหัวใจตอนนี้เป็นไงก็รู้สึกว่าหัวใจรีโหลดกลับไปแบบแฮปปี้โดยที่ไม่ได้รู้สึกหมดไฟหรืออะไรก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนหมดไฟประมาณหนึ่งเพราะรู้สึกว่าเหมือนแบบมันมาเราก็ทำงานมาแบบปีกว่าๆอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้หยุดไม่ได้อยู่ไม่ได้กลับไปบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ได้จะบอกว่าเป็นปกติของคนที่ทำงานแบบไม่ได้หยุดเลยแล้วชีวิตจะรู้สึกว่ามันใช้คำนี้ lost
ว่าสุดท้ายฉันทำไปเพื่ออะไรใช่ฉันทำไปเพื่ออะไรแล้วคนหลายคนเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เอาสิ่งที่ผลกำไรเลสเซ่ผลกำไรคือเงินเนาะเราไม่ได้เอาก้อนความภูมิใจนั้นอะมาเติมเต็มเราเดินหน้าอย่างเดียวจนลืมหยุดดูระหว่างทางแล้วคนเป็นเยอะมากแม้กระทั่งจะว่าเงินไม่ได้แบบสำหรับเจมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้ที่เอาไม่ได้ใช้เลยอ่ะเช่นแบบเสื้อผ้าใหม่หรือว่าเครื่องประดับหรือกระเป๋าอะไรต่างๆที่เราแบบซื้อมาในตอนที่ระหว่างเราทำงานอ่ะสมมติเราไปทำงานพารากอนอย่างเงี้ยวิ่งลงไปซื้อของใช่ไหมแต่อีกวันนึงอ่ะก็ทำงานอีกแล้วอีกกระเป๋าตรงนั้นที่เราซื้อมาแบบน่ารักอ่ะเรายังไม่ได้ใช้มันอ่ะมันเลยทำให้เหมือนแบบไม่ได้มีความสุขกับการแบบเหมือนเรานั่งเห็นแล้วโอ๊ยไปแล้วนะไปทำงานอีกแล้วเดี๋ยววันไหนนะเดี๋ยวใช้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่เราเจอไวมากยังเด็กกันอยู่เลยอ่ะเจอเหตุผลนี้แล้วอ่ะพี่ว่าสุดท้ายเราก็ได้คำตอบแล้วสุดท้ายคืออย่าลืมหาเวลาไปใช้เวลาคนที่เรารักเพื่อมันจะได้เติมเต็มไม่งั้นเราจะหลงทางจริงนะอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วถึงวันนึงเราจะลืมสิ่งที่เราพยายามมาตั้งแต่แรกแล้วเราก็จะทิ้งมันไปง่ายๆเพราะเราแค่แบบเหนื่อยใช่เพราะเราแค่เหนื่อยเข้าใจเพราะสุดท้ายเคยวิ่งอยู่ช่วงนึงวิ่งตามหาอะไรไม่รู้อ่ะจนไม่ได้หยุดสุดท้ายไปหยุดอยู่ป้ายนึงถ้าเลเซป้ายนั้นนำมาทำหน่อยมันคืออย่าลืมมีความสุขกับระหว่างทางไม่ใช่วิ่งตามหาความสำเร็จจนวันนี้ชีวิตคือฉันคือใครก็ไม่รู้อันเนี้ยคือน่ากลัวแล้วสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นเป็นโรคเฉยชาแล้วจากนั้นไม่อยากรู้สึกแล้วก็กลายเป็นซึมเศร้าจริงๆมันมาจากตรงนี้แหละคือเราไม่ได้หาเวลามาดูแลความรู้สึกแล้วถามว่าวันนี้ฉันคือใครฉันอยากทำอะไรฉันอยากกินอะไรฉันอยากใช้ชีวิตยังไงมันคืออย่างนี้ไปที่คำถามต่อไปเฮ้ยตอบได้ดีกันนะคะเด็กๆเก่งมากนะคะจุดเริ่มต้นของคู่เราคืออะไรนะเล่าให้พี่ฟังหน่อยจุดเริ่มต้นของคู่หนูไปออดิชั่นแล้วหนูไปเจอเขาแต่หมายถึงว่ามันก็มีคนมาแคสเยอะแยะเลยแหละค่ะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูได้บทนี้มาได้ยังไงเพราะว่าก็ต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้าหนูเป็นคนที่แบบแคสงานมาเยอะออดิชั่นงานมาเยอะมากๆแต่ว่าก็ไม่ได้สักงานเลยค่ะแต่ว่าหนูก็มีรู้สึกท้อนะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะไม่ใช่ทางของเราหรือเปล่าแบบว่าเราจะหยุดดีไหมแล้วหนูก็ท้อไปช่วงหนึ่งแล้วก็วันนึงอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วค่ะก็คือเหมือนหนูก็แบบไม่ได้อยากไปแคสที่ไหนแล้วแต่ว่าวันนึงน้องหนูก็เดินลงมาแล้วก็บอกว่าแบบสนใจไปเล่น GL ไหมมีแบบว่าคนกำลังหารับสมัครอยู่เขาอยากให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็โอเคลองดูอีกทีหนึ่งก็ได้ก็มาก็ไม่ได้หวังอะไรมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็คงจะเฟลเหมือนรอบก่อนๆอยู่แล้วแต่ก็ไปเจอเขาที่วันออดิชั่นค่ะแล้วก็เราก็เล่นบทอะไรไปเขาก็เป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครดีแต่วันนั้นหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะได้เพราะว่าเหมือนมันไม่คอนเฟิร์มสักทีอะค่ะเหมือนแบบเราก็นั่งรอผลอยู่นานมากใช่ไหมแล้วเหมือนเขาก็ไม่ได้คอนเฟิร์มมาสักทีเขาบอกว่าเดี๋ยวจะคอนเฟิร์มวันนี้แล้วก็เลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถอดใจไปแล้วแหละแล้วสุดท้ายหนูก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันที่ทำให้สุดท้ายแล้วว่าเรากลับมาคู่กันใช่ระหว่างทางมันไม่ได้คู่กันนะคะพี่มันแบบว่ามันค่อนข้างยากเหมือนกันแต่สุดท้ายมันก็กลับมาต้องเล่าก่อนขออนุญาตเสริมนะคะต้องเล่าก่อนว่าเรามาคู่กันได้ยังไงแต่ว่ามันเป็นแค่อาทิตย์เดียวเลยที่เราได้มาคู่กันเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาแคสมาคู่ที่ถูกเลือกไม่ใช่เจแต่ว่าเราถูกจับไปเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งเราต้องหาคู่ของเราต้องหาเมคหรือเคคู่ใจอีกคนนึงนะคะตอนแรกเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เกิดการแบบอุบัติเหตุต่างๆนานาเราก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นเราก็คิดว่ายังไม่ได้เล่นเรื่องนี้เรารอเล่นเรื่องที่2ใช่ไหมคะแล้วอยู่ๆแบบพี่ติ๊กเขาก็โทรมาแล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ไหนถ้าเกิดเจน่าจะต้องย้ายเพื่อที่จะทำงานง่ายขึ้นเจ๊ก็เลยงงว่าคืออะไรนะคะแบบหมายถึงว่าของเรามันยังไม่ได้ถูกกันเริ่มต้นเลยทำไมถึงถามถึงเรื่องว่าสะดวกในการทำงานเข้าใจปะเขาเลยบอกว่าจังจำจินนี่ได้อยู่ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะให้มาแสดงเป็นแพทคู่จินนี่นะแล้วตอนนั้นเจ๊ก็ไม่ได้ถามอะค่ะสาเหตุว่าคืออะไรว่าก็ยังช็อกกับของตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันทันแบบภายในแบบอาทิตย์
กว่าเพื่อที่จะได้เป็นกับคู่เขาถ้าเกิดถามว่ามาคู่กันได้ยังไงจิว่ามันก็คงเป็นเหมือนแบบอะไรงงๆที่แบบตอนแรกเราไม่ได้คู่กันแต่ว่าสุดท้ายก็มันก็ด้วยทัมมิ่งด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วตอนเจอกันครั้งแรกแบบที่ต้องเข้าซีนด้วยกันครั้งแรกอ่ะถามอินเนอร์ข้างในหน่อยดิฟีลทำตัวถูกปะหรือว่าแบบมีคาริสมาอะไรบางอย่างหรือมีความรู้สึกอะไรขอแบบเรียลมากๆขอตอบแบบเรียลๆนะแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ทำล่ะคือทำถูกไหมคือมันไม่ทันได้แบบมันตัดความเขินตัดความอะไรไปเลยคือมันยังไม่ได้แบบมันยังไม่ได้ว่าเอ้ยเขินสวยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่คือหมายถึงว่าเหมือนยังอยู่ในภวังค์ของตัวเองว่าสิ่งที่ทำอ่ะถูกไหมแล้วเราต้องจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็จำในส่วนของเขาเราก็จำในส่วนของเราในช่วงแรกๆยังไม่ได้มานั่งคุยกันแบบดีฟทอล์คเพราะแต่ละคนก็ยังไม่กล้าที่จะแบบเฮ้ยแกทำตรงนี้ฉันว่าทำตรงนี้ดีกว่าคือมันยังไม่ได้คือเอาง่ายๆคือเอาตัวเองอ่ะยังไม่รอดกันเลยตอนแรกๆอ่ะเลยเหมือนกับว่ามันก็เป็นความรู้สึกประหม่ามากกว่านั่นแหละก็เหมือนกับว่าตอนนั้นอ่ะก็ไม่ทันได้แบบแค่โฟกัสกับสิ่งที่ทำที่เขาสั่งเราว่าโอเคลูกจะจำได้เลยฉากแรกคือเช็ดตัวให้เขาคือเขาอ่ะคือฉากเนี้ยเขานอนเฉยๆเขาแค่เหมือนต้องแค่พูดประโยคเดียวว่าอย่ามองนะเขาพูดแค่ประโยคเดียวแต่เราอ่ะจะต้องเป็นคนถืออีที่เช็ดตัวเหมือนในซีรีส์เป๊ะเลยค่ะแบบนี่คือละครตัวอย่างที่แบบมีที่เช็ดตัวแล้วก็เดินมาวางแล้วก็ปิดม่านอะไรต่างๆเราต้องทำตรงนั้นคือเพราะว่ามันไม่ได้เกิดการเป็นธรรมชาติที่เราทำเองแต่มันคือบล็อกกิ้งที่ถูกจัดวางซึ่งเราต้องเอามาเบลนด์ให้มันธรรมชาตินึกออกไหมคะนั่นแหละเข้าใจโอเคแล้วฝั่งเราอะค่ะฝั่งหนูก็ย้อนกลับไปที่วันออดิชั่นแล้วกันนะคะหนูได้แคสกับแบบแพทหลายคนซึ่งเอาจริงๆอะตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากหนูก็ไม่ได้มานั่งโฟกัสหรอกว่าอะไรเป็นอะไรหนูแค่รู้ว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนะสวยมากๆใช่ไหมคะแบบทุกคนเลยหนูก็เลยรู้สึกว่าเราไม่น่าได้หรอกแต่ว่าเหมือนพอนั่งรอในแถวหนูก็กดดันมากๆเขาแบบพอเจอจีน่าหนูก็คิดว่าหนูสวยแล้วค่ะไม่ใช่อย่าคิดอย่างนั้นไม่แต่ว่าตอนที่หนูกำลังนั่งกดดันตัวเองอยู่อะพี่เขาว่าจะกิดหนูแล้วเขาเรียกชื่อหนูเสียงดังมากเลยนะแบบว่าชื่ออะไรอะแล้วในนั้นอะคือมันไม่มีใครคุยกันเพราะทุกคนอะกดดันแต่เขาดูรีแลกซ์มากแล้วหนูแบบทำไมเขาชิลมากเลยนะพี่แล้วหนูก็นั่งแบบนั่งตื่นเต้นอยู่อะแล้วพอคุยกับเขาอะเราหายตื่นเต้นมากขึ้นเพราะเขาเสียงดังมากๆจนพี่ติ๊กหันมาดุใช่ค่ะแล้วเวลาเขาเล่นนะเขาเป็นคนเดียวที่แบบเล่นนอกบทอะไรก็ไม่รู้อมข้าวแล้วก็ติดคอมันเลยทำให้แบบเราหลุดขำออกมาจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแบบแมจิกโมเมนต์ที่ทำให้พี่ติ๊กและกรรมการคนอื่นๆเห็นด้านธรรมชาติของหนูเพราะว่าหนูเป็นคนที่เกรงและถ้าหนูเกรงอะค่ะมันจะไม่มีธรรมชาติแล้วหนูจะพูดเลยว่าแบบมันจะไม่มีเสน่ห์ใช่แล้วพอหนูหลุดขำออกมาแล้วหนูหลุดไอ้ความแบบประหม่าทั้งหมดอะหนูว่าเขาอาจจะเห็นอะไรในตัวหนูจากน้องแต่ว่าหลังวันออดิชั่นก็มีหลายเหตุการณ์ที่น้องบอกอะค่ะกว่าเราจะได้คู่กันแต่หลังวันนั้นน่ะหนูก็ไม่ได้แบบเซ็นเข้าค่ายหรืออะไรยังไงทันทีหนูก็มีไปออกงานของตัวเองอยู่เรื่อยๆแล้วก็ไปเจอเขาอีกรอบหนึ่งในงานของแบรนด์หนึ่งค่ะเป็นงานเหมือนรวมกันแบบดินเนอร์พาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็มากับแบบเพื่อนๆของเขาแล้วเขานั่งอยู่แบบโต๊ะไกลมากๆตอนแรกหนูก็แบบแล้วหนูนั่งอยู่อีกริมฝั่งของโต๊ะหนูก็แบบใช่หรือเปล่าใช่เด็กที่แคสกันวันนั้นหรือเปล่าเพราะว่าหนูกลับไปที่บ้านหนูกลับไปเสิร์ชชื่อเขาแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเจน่าสะกดยังไงแบบ JENA JANA หรือว่าอะไรหนูสะกดไม่ถูก GENA อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูหามาหมดเลยหนูหาไม่เจอเพราะว่าหนูจำหน้าเขาไม่ได้หนูจำได้แค่ว่าน้องเขาเป็นเด็กแบบเด็กลูกครึ่งแบบว่าดูเด็กๆหน่อยน่ารักแล้วก็แบบใส่เสื้อท่อนบนสีขาวกางเกงยีนกินพิซซ่าหนูจำได้แค่นั้นอยากจะไปดูหน้าจริงๆว่าหน้าตาที่แท้จริงเป็นยังไงหาไม่เจอก็มาเจอกันอีกทีก็คือไปเที่ยวทะเลหนูเซ็นเข้าไปในค่ายตอนแรกเขาก็บอกให้หนูเซ็นเฉยๆแบบว่าไม่ได้บอกว่าหนูจะไปเล่นเรื่องอะไรตอนแรกพี่ติ๊กบอกให้หนูไปเล่นพระจันทร์ซ่อนเงาบอกว่ารอหาคู่ก่อนนะลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเคแบบพิรักเราไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วก็รอพระจันทร์ซ่อนเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยู่ดีๆก็เป็นวันแคสแล้วเขาก็บอกว่าหนูได้เล่นพิรักก็โอเคก็ไปทะเลกันแล้วอยู่ดีๆก็มีเจน่ามาด้วยหนูก็เลยแบบเอ้า
เจน่าก็มาด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยแบบน้องที่เล่นคู่เราตอนนั้นนี่นาก็บังเอิญจังก็ไปเที่ยวด้วยกันค่ะแล้วจบจากทริปนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่น้องเจบอกเลยก็คืออีกเปิดกล้องมาจะ1 อาทิตย์จะเปิดกล้องแล้วก็อยู่ดีๆเขาก็มาเป็นคู่หนูเฮ้ยแต่ก็ถ้านั่งอยู่ตรงนี้เห็นอ่ะก็คือเข้าใจนะว่าทำไมถึงต้องคู่กันอีกคนมีความแบบโซนๆชอบแย่ชอบแบบอย่างเงี้ยอีกคนก็จะนิ่งๆคอยแบบไม่แต่ว่าหลังเริ่มเหมือนกันแล้วค่ะไม่จริงจริงเหรอขี้แย่มากอ่ะเจอ่ะแล้วคือพอหนูจะแย่เฉพาะเวลาหนูสนิทด้วยโอเคคราวนี้พี่เตยถามถึงพาร์ทการเป็นนักแสดงละกันการเป็นนักแสดงเคยคิดภาพไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเป็นพระนาง GL แล้วกันเลสเซียนแล้วการได้เล่นอันเนี้ยมันทำให้เราได้เห็นมิติความรักยังไงบ้างจริงถ้าเกิดไม่ได้โฟกัสถึงการเป็น GL เพราะว่า GL มันก็เพิ่งแบบมีขึ้นมาอะไรใช่ไหมล่ะคะถ้าเกิดพูดถึงในพาร์ทของนักแสดงก่อนเจไม่ได้คิดว่าเจจะเอาจริงก็แค่พูดเล่นกับแม่เนาะเพราะว่าแบบตอนเราเด็กเราก็ไปตลาดอะไรเงี้ยแม่ค้าได้แบบแม่ค้าอะไรเงี้ยก็สวยนะเนี่ยไปเป็นดาราสิอะไรเงี้ยเราไม่มีใครรู้ว่าดาราเป็นที่ไหนดาราเป็นยังไงนึกออกไหมคะพี่อย่างแบบถ้าเกิดมันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้เป็นอาชีพที่ว่าโอเคเราอยากเป็นหมอเราเรียนหมอ6 ปีจบได้เป็นหมอแต่ดาราไม่มีใครรู้ว่าดาราเป็นยังไงจริงสมมติว่าลูกเกิดมาหนูอยากเป็นดาราคนเป็นแม่ก็คงงงนะเว้ยว่าแบบจะพาไปยังไงนั่นแหละมันก็เหมือนเราก็เหมือนโตมากับการที่ไปเป็นนางงามสิไปเป็นดาราสิซึ่งแม่ก็ไม่ได้แบบแม่เจก็ไม่ได้แบบเป็นสายแบบดันลูกหรือว่าพาไปประกวดหรืออะไรเงี้ยไม่ค่ะแม่เฉยชามากกับการเหมือนแม่ไม่ได้แม่บอกเจตลอดว่าถ้าเกิดคนจะได้เป็นนะก็ได้เป็นเองซึ่งเจก็ไม่ได้คิดตอนแรกเจคิดว่าเหมือนไม่ได้มีในหัวเลยว่าโอเคฉันจะเป็นดาราหรือฉันจะเป็นนักแสดงเพราะว่าเจรู้สึกว่าเจไม่รู้ว่าต้องเป็นยังไงคือมันก็เหมือนเป็นแค่เหมือนแบบมองคนอื่นเขาเป็นแต่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีช่องทางในการเป็นขอถามนิดเดียวก่อนหน้าที่จะเป็นตรงเนี้ยมีความฝันอยากเป็นอะไรเจมีความฝันอยากเปิดธุรกิจเอาจริงหนูอยากเปิดร้านขายของชำนี่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยพี่หนูพูดจริงหนูอยากเปิดร้านขายส่งที่แบบสเกลใหญ่ๆอ่ะแล้วเราได้คุยกับลูกค้าหรือว่าได้ส่งของหรือแต่ไม่ใช่ร้านขายของชำที่แบบเล็กๆน้อยๆนะแต่คือเหมือนแบบร้านขายส่งคือจะขายอะไรก็ได้ที่เหมือนแบบเจเป็นคนชอบใช้แรงในการทำงานเพื่อที่จะได้เงินมาเจไม่ชอบการที่เหมือนกับว่าโอ๊ยทำไมได้เงินมาแบบง่ายจังเลยวะหรืออะไรอย่างเงี้ยจะแค่รู้สึกว่ามันไม่สะใจเข้าใจใช่ค่ะโอเคงั้นกลับมาที่คำถามต่อนั่นแหละอยากรู้ไงพอฟังแล้วอยากรู้จังแล้วเมื่อก่อนอยากเป็นอะไรแล้วก็เจก็ตอนแรกอะเจอยู่คอนโดตรงสุขุมวิท24ซึ่งมันจะเห็นตึกช่อง3พอดีแล้วแม่ก็เหมือนพูดเล่นว่าแบบเนี่ยเจใกล้แค่นี้เองไปสิเจก็บอกว่าคือขอโทษนะคะแม่จะยังไงไม่มีจนกระทั่งเนี่ยอันนี้มันเป็นเหตุการณ์แฟลชแบ็กทั้งหมดจนตอนนั้นอะเจเล่นตอนนั้นช่วง TikTok กำลังบูมตอนนั้นเราเป็นไทป์แบบไทป์หมาเลยเราเป็นแบบหมาเด็กเหรอเราเป็นผมรอนเราดัดฟันซึ่งมันจะถูกการแบบเหมือนแบบมันเป็นไทป์ที่แบบคนแบบมองแล้วจะแบบน่ารักใครก็ชอบฟันเหล็กเพราะว่าแบบแต่ก่อนอะไรแต่ก่อนใช่ต้องดัดฟันซึ่งนั่นแหละมันก็ถูกการแบบเขาเรียกว่าอะไรแมสขึ้นมาคลิปเจแมสขึ้นมากับแบบแต่ก็ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เหมือนแบบเพิ่มการมองเห็นในช่องจนกระทั่งเจอก็มีข้อความเด้งเข้ามาเป็นผู้จัดการปัจจุบันนี่แหละพี่อุ้มจิ๋มเด้งเข้ามาว่าสนใจอยากเป็นนักแสดงไหมเจ๊ก็คิดว่าสแกมเมอร์ปะนึกออกไหมคะ AI บอทเปล่าสแกมเมอร์ปะแล้วก็ไปดูโปรไฟล์ก็หน้าก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่จริงก็
ทำไมวะก็ชีวิตก็แม่ก็เลยไปบอกเจ๊ก็เลยไปบอกแม่ว่ามีคนทักมาบอกว่าอยากเป็นนักแสดงไหมเขาบอกเขาอยากนัดเจอเราแล้วเจ๊ก็ไปนี่แหละก็ไปเจอเขาใช่ป่ะแล้วเขาก็ให้แคสหน้ากล้องให้นั่งพูดเหมือนนั่งคุยกับพี่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอีกประมาณแบบอาทิตย์นึง2 อาทิตย์เดี๋ยวพี่โทรไปบอกว่าแบบยังไงเขาก็โทรกลับมาแล้วก็โอเคมันไม่ได้เริ่มจากการเป็นนักแสดงอันเนี้ยมันเริ่มจากการอยู่กับเขาเพื่อที่ว่าจะได้ไปออกงานหรือว่ารีโนเวทตัวเองเข้าใจเขาก็พาหนูไปรีโนเวทตัวเองทำสีผมแล้วก็นั่งดูลุคว่าอะไรที่มันจะเข้ากับเราได้หรือว่าเราแต่งตัวแบบนี้ได้ก่อน process ที่จะไปแคสอะไรอันนี้คือเริ่มต้นเลยอ่ะเหมือนกรูมมิ่งอ่ะเหมือนเอาหมาไปตัดขนอ่ะเข้าใจเป็นฟีลนั้นอ่ะจนนั่นแหละก็เลยได้ไปแคสงานแต่จะเป็นคนดวงกุดยังไงเจแคสงานไม่เยอะแต่ว่าเจได้หมดนี่ดูเหมือนเก่งวะไม่จริง แต่ว่าเจไม่ได้เล่นเพราะว่ามันถูกการยกเลิกโปรเจกต์หนูแคสงานแรกหนูจะได้เล่นเป็นผีพี่แล้วเขาก็ยกเลิกโปรเจกต์ไปแล้วก็ไปแคสอีกอันนึงก็ยกเลิกโปรเจกต์เจก็ได้จนนี่แหละเจเลยบอกโอ้ทำไมเป็นดารามันไม่ง่ายนะคะแบบมันไม่ใช่เหมือนตอนแรกดูเหมือนง่ายใช่ป่ะที่ทักมาแล้วเอาไปกรูมมิ่งอะไรต่างๆแต่ก็แคสไม่เยอะแล้วก็พิษรักเหมือนจะเป็นเรื่องพิษรักเหมือนจะเป็นเรื่องน่าจะเป็นครั้งที่4ของการแคสมันก็เลยนี่แหละทำไมเจถึงไลฟ์ลี่กับการแคสได้เพราะว่าเจไม่มีอะไรในหัวเลยมันเลยทำให้เจไม่รู้เลยว่าเขาจะพาเจทำอะไรบ้างแต่เจแค่รู้แค่ว่าเจอย่าเครียดอย่าไปคิดกับมันว่าเราต้องเป็นแบบนี้นะเราต้องเป๊ะพี่ยงจิ๋มจะบอกเจตลอดว่าพี่ยงจิ๋มผู้จัดการจะบอกเจตลอดว่าคนที่เพอร์เฟกต์อ่ะคือคนที่คือไม่ใช่มนุษย์เพอร์เฟกต์ไม่ใช่มนุษย์คนเราสมมติว่าทำผมอย่างนี้ใช่ป่ะเจแบบมันต้องมีข้างหนึ่งที่ไม่เท่ากันพี่ยงจิ๋มจะบอกว่าพี่ยงจิ๋มจะบอกตลอดว่าคนเรานะถ้าเกิดสมมาตรทั้งหมดนะไม่มีเสน่ห์คนเรามันต้องมีอะไรแบบแปลกๆบ้างนั่นแหละแล้วก็นั่นแหละค่ะตั้งแต่ก็จนพิษรักก็ยังไม่รู้เลยว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าไม่รู้ว่าเพราะว่า GL ในตลาดมันก็มีเยอะนะแบบหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้แมสไหมหรือว่าเราจะได้แต่เจไม่ได้คิดถึงเรื่องการแมสไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลยเจแค่คิดว่าเราแค่หาเงินค่าขนมของตัวเองเพราะว่าเจก็ยังอยู่ในวัยที่แบบตอนเจเรียนมหาลัยอยู่เลยค่ะตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่แต่ว่าถูกกันพักไว้ก่อนเพราะว่าไม่สามารถจัดตารางได้จริงๆนี่แหละก็ตั้งแต่นั้นมาก็2 ปีถ้าจะอยู่กับพี่จิ๋มมาตั้งแต่ตอน17ตอนนี้เจ20ก็คือ3 ปีแต่ว่าเริ่มทำงานพี่ทำงานจริงๆก็คือปีกับอีกครึ่งนึงแล้วการเล่นเห็นมุมมองความรักยังไงบ้างเห็นมุมมองความรักยังไงบ้างเจก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแบบแปลกไปกับการเป็นมันก็เหมือนความรักชายหญิงทั่วไปก็เจไม่ได้มองว่าการเล่นหญิงคือการเล่นอีกแบบหนึ่งมันเหมือนกันเลยไปดูซะ dialogue หรือว่า mood and tone คือเปลี่ยนแค่หญิงแค่นั้นแต่ว่าเรื่องราวในแต่ละซีรีส์หรืออะไรเงี้ยมันเหมือนชายหญิงเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกหรืออะไรเจก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่อีกรูปแบบหนึ่งที่คนอ่ะไม่กล้าที่จะมาทำเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ถูกกันมันไม่ได้พอคนมันไม่ได้ถูกกันพูดถึงหรือว่าคนมันไม่ได้แบบยอมรับอ่ะมันเลยไม่กล้าที่จะเอาออกมาเพื่อที่จะทำเป็นซีรีส์เพราะว่ากลัวไม่มีใครแบบสนใจเลยแต่ว่าพอเป็นยุคเนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่แปลกก็มันก็เป็นแค่อีกรูปแบบหนึ่งที่ในชีวิตจริงอ่ะมันมีแต่ทำไมในละครมันถึงไม่ได้มีบ้างอ่ะ yes เข้าใจโอเคจินล่ะค่ะก็จุดเริ่มต้นการเป็นนักแสดงของหนูใช่ไหมก็คือเรื่องนี้แหละเอาจริงๆแต่ว่าย้อนกลับไปตอนเด็กๆเลยคือหนูเป็นเด็กที่แบบชอบเต้นชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแต่หมายถึงว่าคือพ่อแม่ให้หนูลองทำอะไรหลายๆอย่างค่ะแบบว่าเรียนอะไรแบบส่งไปเรียนภาษาเรียนหลายอย่างแล้วก็มีแบบเต้นบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็กๆแต่หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำแล้วมีความสุขที่สุดก็คือการแสดงแล้วก็เหมือนที่น้องเจบอกแบบเวลาไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชอบแบบ
หนูไปเป็นดาราสิลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอ้โหมันไม่ได้ง่ายนะแต่หนูรู้สึกว่าแพชชั่นของหนูอ่ะคือทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับศิลปะแล้วมีความสุขเวลาตอนเด็กๆเวลาคุณครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรหนูก็จะเขียนตอนเด็กๆถ้าเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าเป็นดาราได้ไหมหนูเขียนว่าหนูอยากเป็นนักวาดการ์ตูนค่ะเพราะว่าหนูชอบวาดรูปมากๆตอนสมัยประถมหนูชอบวาดการ์ตูนเวลาเรียนแล้วเพื่อนๆก็จะชอบมาอ่านหนูก็แบบอยากเป็นนักวาดการ์ตูนอยากเป็นจิตรกรไม่ก็แบบอยากเป็นแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนักร้องแต่ว่าตอนเด็กๆหนูไม่มั่นใจในการร้องเพลงเลยเอาจริงๆหนูไม่เคยมั่นใจในการร้องเพลงของตัวเองเลยจนกระทั่งมาเป็นศิลปินอย่ามองหน้าจีสิแล้วก็ไม่จนกระทั่งแล้วก็มองหน้าเจแล้วก็เอาไม่พอมาแล้วแบบพอมาร้องเพลงตอนเนี้ยแล้วแฟนคลับเขาให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นตอนเด็กๆอะค่ะใครบอกให้ร้องก็จะไม่ค่อยกล้าร้องเท่าไหร่ยกเว้นตอนที่แบบต้องขึ้นโชว์จริงๆก็จะแบบฮึบแล้วก็ร้องแต่ว่าย้อนกลับไปก็คือตอนเด็กๆอะค่ะทำอะไรก็ได้เลยที่เกี่ยวกับศิลปะเป็นแบบนักปั้นเครื่องปั้นดินเผาก็ได้หนูเขียนเยอะมากแต่ว่าทุกอย่างจะอยู่ในหมวดหมู่ศิลป์หมดเลยค่ะแต่ว่าบังเอิญที่ว่าหนูอะดันแบบว่าเรียนได้โอเคละกันค่อนข้างแบบโอเคก็เลยพ่อแม่ก็เลยอยากให้แบบคณะที่เกี่ยวกับธุรกิจจะได้ช่วยมาจบแล้วมาบริหารธุรกิจที่บ้านนะคะหนูก็โอเคก็สอบนู่นนี่นั่นเข้าไปได้ตามที่แบบเขาอยากให้แหละเพราะว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรก็โอเคเราคะแนนถึงก็ why not ก็เข้าไปแล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกแบบภาควิชาย่อยใช่ไหมคะพ่อแม่ก็อยากให้เข้าแบบอันนี้เลยอันที่มันแบบยากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันต่อยอดได้มากกว่าแต่หนูรู้สึกว่าแบบหนูเข้าไปตรงนั้นคงจะทรมานตัวเองหนูก็เลยเลือกอันที่มันใกล้เคียงกับศิลปะมากที่สุดก็คือหนูก็เข้าไปที่สาขามาร์เก็ตติ้งค่ะก็วันๆก็ไม่ทำอะไรมากก็แบบก็ไปเรียนไปเม้ามอยกับเพื่อนแล้วก็กลับบ้านก็คือก็ตั้งใจไปเอาพื้นฐานวิชามาขยายธุรกิจที่บ้านแหละค่ะแต่ความจริงแล้วเรายังชอบศิลปะอยู่ในเวลาว่างหนูก็แบบทำคลิปตัดวิดีโอบ้างอะไรบ้างแบบถ่ายชีวิตประจำวันก็เลยเริ่มมีงานเข้ามาแล้วก็เป็นแบบเหมือนอินฟลูอะค่ะใช่ก็เลยเริ่มมีงานติดต่อมามากขึ้นมีถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งก็เป็นพิษรักใช่ก็คือเธอเริ่มจากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่หนูเริ่มจากการเป็นอินฟลูแต่ว่าตอนแรกๆอะค่ะก็มีเขาส่งของมาให้ก็ใช้ฟรีอะไรบ้างแต่ว่าเหมือนมีอยู่มาวันนึงมีแบรนด์นึงบังเอิญไม่รู้เห็นหนูจากไหนเขาตัดสินใจใช้เงินจ้างแล้วหนูก็แบบเฮ้ยเขาอยากใช้เงินจ้างเราเลยเหรอเอาสิครับใช่เพราะว่าตอนนั้นเป็นแบบเด็กมหาลัยค่ะก็ยังแบบไม่ค่อยมีกระตังก็ถ้าเกิดมีแบรนด์ดีลเข้ามาหนูก็ดีใจหนูก็โอเคตั้งใจไม่มีกระตังคำพูดน่ารักเกินพี่เต้อยากรู้เรียนอยู่ที่มหาลัยอะไรคะหนูเรียนอยู่จุฬาค่ะเรียนเล่นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะแรงเกินอ่ะแล้วของเราที่ต่อไปเข้าที่ไหนรังสิตค่ะโอเคเข้าใจใช่เข้าใจโอเคพี่เลยถามคำถามนึงคิดว่าความภูมิใจของเราถ้าพูดถึงความภูมิใจตอนนี้ถ้านะวันนี้พี่เลยถามด้วยอายุเท่านี้วันนี้เราภูมิใจอะไรในตัวเองถ้าถามอันนี้จะไม่เคยเล่าเลยนะนี่เพิ่งเกิดขึ้นความภูมิใจในตัวเองเจเพิ่งปิดหนี้บัตรเครดิตพ่อได้ค่ะโหเก่งมากอะโคตรเก่งอะคุยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กเว้ยโหดจัดทีมงานตบมือกันหมดเจเกิดมาคือเจเกิดมาพร้อมทุกอย่างกับชีวิตช่วงเด็กแต่ว่าในช่วงประมาณม.3 อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกเหมือนว่าแม่ก็เหมือนเจแค่เห็นว่าพ่อมีเงินในแต่ละเดือนเยอะมากเลยแต่ว่าเงินพ่อหายไปไหนวะในการใช้จ่ายอะไรเงี้ยพ่อก็จะบอกว่าต้องจ่ายบิลตอนนั้นเจ๊ก็ไม่เข้าใจว่าบิลอะไรแบบทำไมถึงต้องเรามีเงินในแต่ละเดือนอ่ะพ่อก็ไปเบิกจากธนาคารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีเงินในกระเป๋าเยอะมากแต่ทำไมเจ๊ถึงทำไมในเดือนนั้นเราถึงไม่ได้ออกไปกินร้านอาหารทำไมเราถึงต้องกินข้าวที่บ้านทำไมเราถึงต้องทำกับข้าวกินเองเจ๊ก็ไม่เข้าใจจนประมาณม.5 เจ๊ก็มารู้ว่าแบบอ๋อพ่อเป็นเหมือนบัตรเครดิตมันแบบมันต้องจ่ายแล้วมันทบเดือนหมายถึงว่าพ่อจ่ายขั้นต่ำแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกการลด
แล้วเจ๊ก็เลยเหมือนถามว่าแบบยอดเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วยอดก็ประมาณเหมือนว่ายอดแรกประมาณแบบ600,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วเจ๊ก็คิดว่าทำยังไงให้มันหายวะไม่อยากเห็นพ่อว่าแบบไม่อยากเห็นพ่อเอาเงินที่พ่อแบบคนที่จะใช้จ่ายในเดือนของเตงอ่ะที่แบบพี่ฝรั่งอ่ะชีสนมเนยอ่ะในบ้านเรามันแพงอ่ะแต่ว่าเจเห็นพ่อแบบกินพะแนงหรือว่ากินอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าพ่อไม่ได้แต่ว่าเจไม่ได้เกิดมาแบบเศร้านะพี่อันนี้กำลังเล่าให้ฟังโดยที่แบบไม่ได้อันนี้ไม่ได้ขายดราม่าหรืออะไรเงี้ยก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบก็เห็นถึงไลฟ์สไตล์ในชีวิตในแบบในครอบครัวเราที่มันเปลี่ยนไปในการแบบจากที่จะเห็นพ่อกินชีสกินซาลามี่หรืออะไรเงี้ยพ่อก็มากินกับข้าวแบบคนไทยเราอะเพราะมัน40 บาทก็อิ่มแล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละเจ๊ก็เห็นแล้วเจ๊ก็คิดว่าทำยังไงวะกูต้องทำงานอะไรกูถึงจะสามารถจ่ายแบบ600,000 บาทให้มันหมดไปได้โดยแบบก็นั่นแหละก็นั่นคือโกแรกในการทำงานที่เจ๊คิดว่าจะต้องทำให้มันหายให้ได้แล้วเจ๊ก็อยู่แล้วเจ๊ก็เรียนมหาลัยเจ๊ก็คิดว่านี่แหละมันเลยคิดว่าเจ๊ต้องขายของถ้าเกิดจะทำงานประจำอ่ะเจ๊ก็จะมีเงินเดือนที่มันคงที่ซึ่งมันต้องเจียดจ่ายแล้วเจ๊คิดว่ามันก็คงนานอ่ะกว่าจะสามารถทำให้พ่อแบบหมดได้แต่ว่าพ่อไม่ได้เดือดร้อนนะแต่ว่าเป็นเจที่เดือดร้อนเองที่แบบอยากให้พ่อใช้ได้แบบโอ้พ่อจะเฟี้ยวมากแต่ก่อนตีกอล์ฟเลี้ยงหมดเลยแล้วก็อยู่ๆพ่อก็กลายเป็นเหมือนแบบเสือไม่มีเล็บอ่ะบางทีแบบอยู่บ้านแล้วก็แบบกวาดบ้านเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้เกิดมาเห็นพ่อแบบนี้เราอยากให้พ่อกลับไปเป็นแบบเดิมว่ะปีนี้พ่อเจ73แล้วค่ะแล้วเจ๊ก็คิดว่าเจ๊รู้แหละว่าเขาอยู่ได้อีกไม่นานแต่เจ๊อยากให้ชีวิตที่มันเหลืออยู่อ่ะมันได้เห็นความแฮปปี้เร็วๆมันก็เลยทำให้เจ๊เอาตรงนี้แหละมาเป็นแพชชั่นในการทำงานในการแบบอยากให้พ่อแบบหมดหนี้บัตรเครดิตและนี่แหละกลับบ้านล่าสุดเจ๊ไม่คิดอะไรเลยเจ๊เป็นคนที่ขี้งกมากกับการใช้จ่ายของตัวเองเจ๊เป็นคนแบบผู้จัดการก็ชอบส่งมาตลอดว่าแบบให้ซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะเจ๊บอกว่าแพงมากแบบไม่รู้สึกว่าเหมือนที่ผ่านมาเจ๊ใช้อันนี้เจ๊พูดตามตรงเจ๊ใช้เงินโดยที่เจ๊คิดว่าอย่าเพิ่งซื้ออะไรเลยดีกว่าเพราะว่าเรายังมีสิ่งที่เราอยากทำมากๆแล้วถ้าเกิดมันหมดไปอ่ะนี่แหละกลับบ้านไปครั้งล่าสุดเจ๊ก็ไม่คิดอะไรเลยเจ๊ก็ถอนตังค์ทั้งหมดแล้วก็จ่ายหมดเลยเฮ้ยสะใจว่ะโคตรเก่งอ่ะเก่งมากนะอนุโมทนานะขออนุโมทนานะไม่อยากเจ็บจริงเจ๊รู้สึกว่าเจ๊รักพ่อแม่มากเก่งมากมันไม่ใช่คนทุกคนจะมีจิตสำนึกแบบนี้ไม่จมไม่หายไม่ตายแน่นอนจริงที่พูดเลยนั่นแหละแล้วเจ๊ก็เลยเหมือนรู้สึกว่าทิชชู่ดีกว่าค่ะทิชชู่เจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊เป็นอะไรที่แบบคือเจ๊ไม่ได้เกิดมาแบบลำบากเจ๊ไม่ได้ไม่มีเงินทำอะไรเจ๊มีความแต่ว่าเจ๊รู้สึกว่าเจ๊อยากให้พ่อแบบมีความสุขอะคืออยากแต่ก่อนพ่อใส่ทองเส้นใหญ่อะไรเงี้ยสุดท้ายแบบพ่อก็กลับมาใช้ชีวิตแบบไลฟ์ลี่อะเลยมันรู้สึกว่าพ่อมีความสุขได้กับอะไรง่ายๆเจเลยเอาตรงนี้แหละมาดูมาทำให้แบบกับตัวเองว่าคนเราอะพอมันขึ้นไปสุดแล้วมันลงสุดเราก็ต้องอยู่ให้ได้จากที่พ่อกินแบบโคดคัทอะที่มันเป็นถาดพ่อก็มากินแบบข้าวเพื่อที่ว่าจะสามารถทำให้แบบทุกคนแฮปปี้อะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วที่นี้แหละเพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเฮ้ยเก่งมากเก่งจริงขอบคุณเก่งมากภูมิใจฟังแล้วภูมิใจแทนแล้วพ่อว่าไงพ่อดีใจไหมพ่อบอกว่าพ่อรู้สึกแย่เข้าใจก็เป็นพ่อบอกรู้สึกแย่ที่ว่าทำไมต้องเอาเงินที่ทำงานมาจ่ายเพราะเจ๊เลยรู้สึกว่าเจ๊เลยบอกพ่อว่าที่จะทำงานมาเนี่ยนี่คือโกที่จะทำหมายถึงว่านี่คือโกที่จะคิดไว้ว่าจะทำมันไม่ใช่ว่าเราเจียดตังค์ของเตงในการแบบนี่คือสิ่งที่ฉันตั้งใจทำ
แล้วเธอต้องดีใจกับมันอะไรเงี้ยพ่อก็คงดีใจปนความรู้สึกผิดว่าหมายถึงว่าพ่อจะมีความคิดว่าเราเป็นพ่อเราต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจจะรู้สึกว่าไม่ตอนนี้มันเปลี่ยนกันได้แล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ายุคมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะเก่งมากนะฟังแล้วแบบเข้าใจความรู้สึกแต่ก็เข้าใจความรู้สึกพ่อคือสุดท้ายเขาอยากปกป้องทุกคนแหละใช่แต่ว่าในเมื่อมันช่วยกันได้อะทำไมเราไม่ช่วยกันล่ะจริงทำไมเราต้องจะรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องคิดว่าพ่อคือหัวหน้าครอบครัวเสมอไปเพราะว่าในตอนที่หัวหน้าครอบครัวแบบมันต้องถูกการสับเปลี่ยนแม่ก็มาเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรแหละตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ติดลบมันมีแค่สร้างเพิ่มสะใจว่ะเคยเป็นการคุยกับเด็กอายุ20ที่พี่รู้สึกภูมิใจไม่ใช่ทุกคนที่จะมี sense of จิตสำนึกแบบนี้แล้วไม่ได้มองว่าเป็นภาระแต่มองว่าเป็นสิ่งที่อยากจะให้ฟินมากฟินโอเคแล้วความภูมิใจของจินอะของหนูแต่ว่าขอเสริมของเขาหน่อยค่ะคือหนูอ่ะเพิ่งไปเที่ยวกับเขามาแบบว่าเห็นเขาแบบว่าจัดทริปให้ครอบครัวพาพ่อแม่ไปเที่ยวหลังจากนี่บัตรเครดิตก็บอกว่าเรามีสักทริปนึงเถอะเพราะว่าเราไม่ได้เที่ยวกันมา 5-6 ปีแล้วตั้งแต่นานมากแล้วที่ไม่ได้เที่ยวแบบ3คนอะไรเงี้ยแบบหนูไปแป๊บๆนะคะแบบไปแป๊บเดียวเลยแต่ว่าหนูไปอยู่ด้วยแล้วหนูรู้สึกแบบมันน่ารักอ่ะหมายถึงว่าแบบเขาน่ารักแบบเขาอยากทำทุกอย่างให้พ่อแม่มากแบบว่าจองนู่นจองนี่จองนั่นพาพ่อแม่ไปเที่ยวแล้วก็แบบเหมือนคุณพ่อเขาอ่ะก็เป็นคนแบบน่ารักมากๆแบบไลฟ์ลี่สุดๆแบบแข็งแรงแบบอายุ70กว่าแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเก่งจริงขอบคุณค่ะแล้วไปด้วยกันด้วยหรอเขาบินตามมาบินตามไปอยู่แป๊บเดียวแล้วก็กลับก่อนค่ะไปประเทศอะไรคะไปภูเก็ตค่ะไปภูเก็ตไต้แลนเดียใช่ไต้แลนเดียคืออะไรวะเป็นแบบประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าสำเนียงละตินโอเคว่าประเทศอะไรโอเคความภูมิใจแล้วความภูมิใจของหนูก็อาจจะเป็นแบบการที่หนูได้มาทำงานตรงนี้แล้วค่ะเพราะว่าตอนที่หนูเด็กๆอ่ะอย่างที่หนูบอกเวลาครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรคือถามว่าเราอยากเป็นไหมศิลปินดาราก็อยากเป็นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกันง่ายๆหนูก็ไม่กล้าเขียนลงไปพี่แบบว่ามันไม่ใช่อะไรที่แบบอยากเป็นแล้วจะได้เป็นเลยหนูก็เขียนแบบจิตรกรนักวาดภาพอะไรใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเอาไว้หลังๆแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาเราก็ไปเราก็ลองมาตลอดเราก็ลองมานานมากๆจนเราก็ถอดใจแล้วค่ะหนูก็เคยพูดกับแม่ว่าแบบสักวันหนึ่งหนูก็อยากจะลองเล่นแบบเล่นซีรีส์เล่นหนังดูสักเรื่องนึงเป็นตัวประกอบก็ได้เป็นต้นไม้ก็ได้เป็นอะไรก็ได้ออก1ฉากก็ได้มีหนูในทีวีหนูแฮปปี้แล้วก็ไม่คิดค่ะว่าเรื่องแรกในชีวิตจะได้เป็นบทนำเลยเพราะหนูก็คิดว่าตัวเองยังไม่ถึงตอนที่เขาบอกให้ไปแคสบทนำหนูก็ดูบทอื่นเลยนะพยาบาลบทเสริมบทน้ำหนูก็ดูแบบว่าเป็นแบบตัวละครเสริมที่ค่อนข้างเด่นหน่อยค่ะหนูบอกโหยถ้าหนูได้เล่นเป็นน้ำแล้วภูมิใจแล้วซีนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คิดจริงๆว่าเราจะได้เล่นเรื่องแรกแล้วก็ได้เป็นตัวหลักเลยแล้วเราเพิ่งได้มีเวลาพักแล้วหนูก็ได้เพิ่งได้มีเวลามา reflect ตัวเองจริงๆว่าเฮ้ยแบบเราปีนี้พอมองย้อนกลับไปอ่ะเรามาไกลมากๆเลยจากเด็กที่แบบไม่มีอะไรเลยเรียนเล่นๆไปวันๆออกมาก็เป็นอินฟลูแบบว่าเป็นอินฟลูก็ทำงานไปเรื่อยๆอะค่ะแบบทำทุกอย่างที่แบบเอนจอยไปเรื่อยๆแบบหนูขี้เกียจหนูพูดตรงๆหนูขี้เกียจกลับไปทำธุรกิจของที่บ้านแต่ว่าหนูเห็นพ่อแม่ทำงานหนักแล้วเหนื่อยหนูก็รู้สึกแบบอยากช่วยแล้วก็ช่วยในเวของเราก็ทำอินฟลูหาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบพยายามแบบไม่ให้เขาต้องมาใช้จ่ายอะไรกับเราใช้จ่ายด้วยตัวเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแค่นั้นก็พอแล้วแต่พอมาถึงจุดๆเนี้ยเฮ้ยแบบเรามาไกลมากๆเรามีซีรีส์เป็นของตัวเองเรามีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองด้วยซ้ำหนูเคยฝันว่าหนูอยากขึ้นเวทีไปเป็นแดนเซอร์ก็ได้อะไรก็ได้แบบเล็กๆเลยค่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกที่หนูเหยียบเวทีก็คือเป็นแฟนคอนเสิร์ตที่เป็นของหนูกับน้องเจแบบเป็นคอนเสิร์ตของพวกเราเลยก็รู้สึกว่ามาไกลมากไม่คิดว่าตัวเองจะมีแฟนคลับด้วยซ้ำก็กลับมีแบบแฟนคลับที่สำหรับหนูส่วนตัวหนูรู้สึกว่ามันมากมายแล้วสำหรับหนูแบบเยอะมากๆแล้วค่ะก็
มองย้อนกลับไปก็ภูมิใจเหมือนกันแล้วหนูก็รู้สึกดีใจที่คือบ้านหนูอ่ะก็พอมีเงินแบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้ขัดสนอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้รวยค่ะก็คือพอมีแบบใช้ตามที่แฮปปี้ไปวันๆก็คือหนูกับครอบครัวก็ไปเที่ยวทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณแม่หนูเขาจะเป็นคนประหยัดมากๆจะเป็นคนที่ถึงมีเยอะแค่ไหนเขาจะไม่ใช้อะไรให้ตัวเองเลยถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะเห็นแม่หนูมาบ้างนะคะแต่ว่าหนูไม่ค่อยอยากให้แบบทุกคนเห็นพ่อแม่หนูเท่าไหร่อันนี้ส่วนตัวนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบหนูอยาก protect ความเป็น privacy ของแบบสมาชิกในครอบครัวของหนูแต่ถ้าเห็นไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเท่าที่ทุกคนสังเกตก็คือแม่หนูจะไม่ใช้เงินจะไม่ใช้อะไรเลยทุกอย่างก็คือแบบใช้ซ้ำใช้จนเก่าซึ่งหนูติดนิสัยนั้นของแม่มาก็คือถ้าหนูใช้อะไรหนูจะใช้แต่ของเดิมๆใช้อย่างเดิมๆใช้จนมันเก่าแต่ว่าพอหนูโตขึ้นมาเป็นแบบวัยรุ่นหน่อยหนูก็ไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมคะก็จะมีซื้อบ้างแบบแบรนด์เนมแต่ก็จะใช้อยู่อย่างนั้นอะใช้จนมันเก่าจะไม่ค่อยแบบเปลี่ยนอะไรใหม่เท่าไหร่ซึ่งพอมาปีนี้เฮ้ยเราได้เงินมาเยอะมากๆเลยหนูก็อยากซื้ออะไรหนูก็ซื้อให้แม่เยอะไปหมดเลยเขาก็ไม่ใช้เลยค่ะเขาเก็บให้หนูอย่างเดียวได้แบบได้เงินได้ทองอะไรมาหนูเอาให้แม่หมดเลยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เก็บในบัญชีให้หนูอยู่ดีหนูก็เลยรู้สึกว่าโกนในปีนี้หนูอยากซื้อของขวัญวันเกิดอันนึงให้แม่เป็นอะไรที่แบบหนูรู้แหละว่าเขาก็อยากได้แต่ว่าถึงเขาได้มาจากหนูเขาก็จะไม่รับอยู่ดีแต่หนูอยากให้แบบเขาซื้อแล้วก็ใส่จริงๆก็เลยรอก่อนค่ะปีนี้ปลายปีเป็นวันเกิดเขาโอเคสุดท้ายในวันนี้ค่ะยังไม่ไปเลยแม่หยุดก่อน3 ชั่วโมงไหมล่ะเรื่อยๆก็ได้เหรอวันนี้หนูว่าฝนตกกลับบ้านไม่ได้จริงปะจริงเพราะว่ารถหนูจอดไว้ไกลมากแขกรับเชิญไม่ยอมให้จบรายการเจวิตี้ช่วยด้วยโอเคไม่ต้องถามไม่คำถามสุดท้ายก็ได้เดี๋ยวให้ฝากผลงานด้วยไม่คำถามสุดท้ายซื้อติมวอลปะตอนเด็กหนูชอบมากใช่ปะหนูได้ยินเพลงอันนี้แล้วจะแล้วเป็นอะไรไม่รู้ขับเร็วมากแล้วเราก็เรียกไม่ทันปะไม่ทันแล้วก็ไม่เอาอีกคนไม่เอาอีกคนเอาจริงเมื่อกี้เอาโอเคถ้าวันนี้คิดว่าหัวใจตัวเองอยู่ในฤดูกาลไหนอะซัมเมอร์วินเทอร์ whatever หน้าไหนที่เราณปัจจุบันคิดว่าหัวใจเราอยู่ในฤดูกาลไหนถ้าของหนูถ้าพูดแบบเรียลจริงๆเลยหนูว่าอยู่ในฤดูฝนค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าตอนนี้หัวใจหนูอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนื่องจากที่ว่าเราทำงานมาเรื่อยๆก็มันก็คือความฝันของหนูมันคือความสุขของหนูจริงๆที่เป็นความฝันแต่ว่าหนูรู้สึกว่าการที่เรามายืนอยู่ตรงเนี้ยคนเขาก็จะเห็นแต่ภาพที่เราส่งออกไปให้เขาเห็นแต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครที่แบบอยู่กับเราจริงๆเข้าใจเราจริงๆพอเรากลับมาบ้านเจอครอบครัวคนนั้นนะคือคนที่เขาเข้าใจเราจริงๆแต่ว่าเราทำงานตลอดเวลาเจน่าด้วยแต่หมายถึงว่าเราทำงานตลอดเวลาจนเราไม่ค่อยมีเวลาไปเจอครอบครัวหรือเจอเพื่อนหรือคนที่เขารู้จักตัวตนเราจริงๆอะค่ะคือหนูรู้สึกว่าแบบมันไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกเราจริงๆแล้วทุกคนก็จะ judge แต่แบบสิ่งที่เขาเห็นหนูรู้สึกว่าการมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็ต้องเจอกับความเข้าใจผิดหลายๆอย่างแต่ตอนนี้หนูอาจจะใช้เวลาว่างตรงนี้แหละค่ะในการ reflect ตัวเองว่าเรามาอยู่จุดๆนี้แล้วเราจะบาลานซ์ยังไงเราจะบาลานซ์งานกับชีวิตส่วนตัวยังไงซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มทำได้แล้วหนูเริ่มหาว่าโอเควันนี้เราทำงานเสร็จเรามีเวลานิดหน่อยเรานัดเพื่อนออกไปเจอไหมจากคนที่เป็น introvert ติดบ้านมากๆหนูไม่ชอบออกจากบ้านไปไหนเลยถ้าเพื่อนไม่ลากออกไปจริงๆหนูไม่ออกบ้านหนูไกลด้วยค่ะเพื่อนก็ไม่อยากมาหาตัวหนูก็ไม่อยากจะออกไปก็กลายเป็นว่าไม่ได้เจอใครไม่ได้ยุ่งกับใครเลยโซเชียลมีเดียเล่นเยอะค่ะแต่ปกติหนูเป็นคนที่ถ้าไม่ได้โพสต์งานหนูจะไม่ค่อยออกมาโพสต์หนูชอบอยู่บ้านดูหนังอ่านเว็บตูนอะไรของหนูไปเรื่อยๆก็จะไม่ค่อยดูเท่าไหร่แต่ว่าพอมาทำตรงเนี้ยหนูรู้สึกว่าเราต้องแบบเล่นโซเชียลให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบพอเราเล่นโซเชียลมีเดียเยอะๆเราไม่ได้มีเวลามาอยู่กับตัวเองจริงๆเราไม่ได้มีเวลามา reflect ตัวเองจริงๆซึ่งหนูรู้สึกว่าเวลาเนี้ยแหละค่ะหนูก็กำลังหาจุดที่พอดีแต่ก็เริ่มจะเจอแล้วแต่ก็ไม่ได้โลกสวยไม่ได้บอกว่าหนูเจอแล้วเลยกำลังแฮปปี้เลยก็คือ
เหมือนช่วงเวลาเนี้ยแหละคือช่วงเวลาการที่หนูลองแบบ explore ดูว่าสเตจต่อไปปีนี้ปลายปีนี้ปีหน้าเนี่ยเราจะเป็นยังไงต่อไปได้บ้างโอเคเข้าใจแต่พูดถึงโซเชียลมีเดียเราไม่เข้าเลยหนูไม่เข้าเลยจะรู้สึกว่าคือวันนี้วันหนึ่งจะแฮปปี้มากแต่ว่าพอจะเข้าไปดูโซเชียลมีเดียมันทำให้วันที่แฮปปี้วันหยุดของเราอ่ะมันแบบมันเป็นหน้าอย่างนี้เลยพี่แล้วคือบางทีอ่ะพอเราอยู่ตรงเนี้ยเราไม่สามารถอธิบายอะไรได้เข้าใจค่ะคือบางทีเราเห็นเรื่องที่แบบอะไรวะมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงคือแบบมั่วตัวไปหมดแล้วคือมันเหมือนแบบแต่งขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นชื่อเราและหน้าเราอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าเราไม่ได้มีเราไม่ได้มีอภิสิทธิ์หรือว่าความจำเป็นขนาดนั้นที่จะออกมาแบบนี่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเลยเจรู้สึกว่าเจไม่เข้าเลยเพราะว่าเจเป็นคนพูดจริงหมายถึงว่าหนูเป็นคนพูดจริงหนูไม่ได้เป็นคนแบบเจจะไม่สามารถพูดได้เอาจริงก่อนหน้านี้พี่ติ๊กไม่เข้าใจเจว่าทำไมเจน่าถึงเงียบแบบไม่ค่อยล่าเริงเลยนะลูกเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แต่หนูเป็นคนที่แบบเห็นจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ในบางทีเจรู้สึกว่าเจไม่สามารถแบบหนูพี่ติ๊กอย่างอะไรอย่างเงี้ยเจแบบแต่จริงเจไม่ได้เป็นอะไรแต่เจกำลังเซฟพลังงานแล้วแบบอันนี้คือตัวตนจริงๆอะไรเงี้ยสมมุติว่าชมแม่สวยอย่างเงี้ยแม่สวยแต่หนูจะไม่ใช่แบบอุ้ยแม่ไปทำอะไรมาสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าแม่เข้าใจปะหนูจะชมว่าแบบสวยกว่าแม่อย่างเงี้ยเข้าใจถ้าเกิดอะไรหัวใจเป็นฤดูอะไรฤดูอะไรหัวใจเป็นฤดูอะไรจ้าอย่างงี้มาหัวใจเจเป็นฤดูอะไรอะค่ะเจว่าจะไม่มีฤดูเพราะว่าจะเป็นคนที่จะมีความสุขง่ายอย่างเมื่อกี้หนูเพิ่งร้องไห้น้ำตาไหลใช่ปะแต่เนี้ยหนูแฮปปี้ใหม่อีกแล้วแต่เจรู้สึกว่าเจจะถูกกันทริกเกอร์ได้ง่ายกับการที่แบบถ้าเกิดถูกการทริกเกอร์ได้ง่ายด้วยการที่เราจะเห็นอะไรที่สมมุติว่าเจเจอคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบเจจะแฮปปี้คุยได้ง่ายมากแล้วพอเราไปเจอเขาในอีกมีคนมาเล่าให้ฟังอะว่าแบบมึงคนนั้นอะแล้วบอกฮะแบบหมายถึงว่าข้างหน้ากับจริงๆแล้วหมายถึงว่าเจเป็นคนให้ใจคนเจเป็นคนให้ใจคนเจเป็นคนแบบมี 100% จิมถึงแม้จะมีคนพูดว่าแกคนเนี้ยแบบเป็นคนแบบไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดเขาดีกับเราอ่ะก็คือดีก็จบไม่ได้เจจะไม่เชื่อใครแต่เมื่อไหร่ที่คนนั้นทำให้เจรู้สึกว่ามันแบบมันหักหลังเราหรืออะไรเงี้ยมันก็เจจะไม่สามารถแบบรีโหลดหน้าแล้วแบบทำเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเจก็จะไม่คุยไปเลยเข้าใจเจก็จะเหมือนแบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแต่ว่าไม่ได้คุยด้วยไปเลยก็จะเหมือนแบบก็เป็นลมไปอะไรอย่างงี้นั่นแหละจะเป็นคนที่มีความสุขง่ายเศร้าง่ายหัวเราะง่ายแล้วก็โกรธแต่ว่าโกรธไม่ง่ายจะเป็นคนโกรธไม่ง่ายเพราะว่าเจรู้สึกว่าถ้าเกิดเจโกรธใครหรือว่าเจเกลียดใครอ่ะเจจะไม่สามารถเป็นแบบเดิมได้เลยนึกออกไหมคะหมายถึงว่าเจเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วแต่ว่าถ้าเกิดเจเกลียดอ่ะเจเป็นแบบเดิมไม่ได้เข้าใจเจก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากเสียจะไม่ได้อยากเสียใครไปเพราะว่าการที่เจเกลียดใครเพราะว่ามันจะไม่สามารถเจอหน้ากันแล้วเจจะสามารถแบบใหม่อีกแล้วอ่ะมันจะไม่เฟชแบบมันจะไม่แบบเป็นยังไงบ้างมันจะไม่เปิดใจอ่ะถ้าเกิดคุยกับใครแล้วใจแคบไม่ต้องคุยดีกว่าจริงว่าเข้าใจเฮ้ยจริงสุดท้ายฝากผลงานหน่อยค่ะสุดท้ายรอบหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตค่อยมาใหม่มาเรื่อยพี่แอมคะเช็คคิวเลยค่ะค่ะก็ตอนนี้เราก็กำลังจะมีซีรีส์นะคะเรื่องที่2ของพวกเรา Luna Secret พระจันทร์ซ่อนเงาค่ะค่ะนั่นแหละค่ะก็ฝากติดตามอีเวนต์หรือว่างานต่างๆนานาได้ทาง Official ของ North Star ค่ะแล้วก็ฝาก Official ของเราด้วย2คนจินนี่เจน่าค่ะใช่ค่ะฝากจินนี่เจน่าแล้วก็ฝากช่องพี่เตยไว้ด้วยค่ะขอบคุณมากเลยอ่ะฝากช่องพี่ฝากฟังบทสัมภาษณ์นี้ด้วยค่ะใช่ค่ะฝาก Subscribe ด้วยได้ไหมช่องพี่โอเคฝากช่องเก่ามันหายนี่ช่องใหม่โอเคชื่ออะไรคะเตย and Friends โอเคค่ะบอกว่าช่วยหน่อยนะจ๊ะชื่อพระจันทร์ซ่อนเงาเหรอใช่ค่ะชื่อเก็บพี่กำลังจะมี exhibition ใหม่ชื่อว่าดาวสวยแล้วยังไงก็เขาชอบมองพระจันทร์เจ้าเนาะ
เศร้าดีเป็นอีกซิบิชัน ไม่อกหัก เผื่อ วะเนี่ย เดินเล่นตอนนี้อีเลิฟ อ๋อ แต่ว่า อ๋อ แฟนคลับอยากให้ทำเอ็กซิบิชันอกหัก อ๋อ อ๋อ วันไหนว่างมาเดินเล่นได้ ได้ โอเค ค่ะ นะ ไม่พระจันทร์ซ่อนเงาก็คือเรื่องที่ตอนแรกอะเขาจะให้เราทั้งสองคนเนี่ยไปเล่น อ่า แล้วเราไม่ได้เล่นผิดรัก แต่ อืม สรุปคือเราเล่นทั้งผิดรักและพระจันทร์ซ่อนเงา เลิศของเรายังไงก็เป็นของเรา thank you นะ ใช่ ขอบคุณมากนะ ขอบคุ เด็ ณ กๆ ค่ะ thank you นะจ๊ะ ขอบ thank คุ you ณ นะ ค่ะ thank you ข นะ อบคุณค่ะ